สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้จะพาไปเจอสิ่งที่เจ๋งยิ่งกว่าฝันมันมีด้วยนะฮะคืออย่างนี้ครับในช่วงที่คุณเจริญเติบโตตั้งแต่เป็นเด็กจนเป็นผู้ใหญ่ให้คุณจำครับจำบทเรียนชีวิตคนอื่นบทเรียนชีวิตตัวเองและนำสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองและขยันทำในสิ่งที่คุณรักหากคุณทำแบบนี้นะครับสักวันสิ่งมหัศจรรย์ยิ่งกว่าฝันเกิดขึ้นได้ไม่เชื่อถามแฮร์รี่เคนดูครับBeckham again. Oh, brilliant goal! Beckham's done it again. 13 ปีก่อนเดวิดเบคแฮมตำนานกองกลางอังกฤษเปิดโรงเรียนสอนฟุตบอลและมีเด็ก2คนครับน่ารักฮะผู้ชาย11ขวบและน้องผู้หญิงขอแชะด้วยโอ้แม่เจ้าใครจะไปเชื่อ13 ปีต่อมาเด็กคนขวาโตมาเป็นกองหน้าและกัปตันทีมชาติอังกฤษและคว้ารางวัลดาวซันโวบในบอลโลก 2018 ส่วนน้องผู้หญิงกลายเป็นภรรยาของพี่เคนด้วยเห็นแล้วได้แต่ยิ้มและย้ำว่าผิดสุดคือหยุดฝันขยันทำแล้วสวรรค์จะมาเองและคืนนี้5 ทุ่มครึ่งจากเด็กตัวเล็กๆที่วิ่งตามขอลายเซ็นสู่ตัวพ่อคว้ารางวัลที่ทั้งโลกใฝ่ฝัน7 ขวบเป็นนักเตะทองแดงเขาคือใครและทีมมอเตอร์สปอร์ตที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทยปีที่แล้วจาก80 กว่าทีมเราได้อันดับที่4และเราอยู่กับทีม AP United Racing Thailand ในสปอร์ตมาเฟียกีฬาตัวพ่อคืนวันพุธนี้ 23:30 นาที